เอาละครับคุณผู้ฟังนักวิชาการไทยเปิดแผนที่ฝรั่งเศสอายุ124 ปีกางข้อมูลยืนยันว่าสยามคือเจ้าของปราสาทตาเมือนทมตัวจริงงานนี้กัมพูชาดิ้นพล่านเพราะถูกเอาพยานปากเอกชาวฝรั่งเศสมาตีกลับมัดตัวเองแถมข้อมูลแผนที่หลักยังแฉเขมรทำขัดรัฐธรรมนูญตนเองจนเสียความชอบธรรมในเวทีสากลเริ่มจากโพสต์ที่จุดชนวนก่อนเลยครับอาจารย์เทพมนตรีลิมปพยอมนักวิชาการอิสระได้ประวัติศาสตร์ออกมาโพสต์ผ่าน Facebook พร้อมภาพแผนที่เก่ายืนยันว่าปราสาทตาเมือนเป็นของไทยขอให้ช่วยกันแชร์และเขาแท็กชื่อฮุนมาเน็ตเข้าไปในโพสต์ด้วยพร้อมข้อความว่าปราสาทตาเมือนเป็นของไทยอาจารย์เทพมนตรีอ้างข้อเขียนและแผนที่ของเอเตียนแอมโมนีเยนักสำรวจชาวฝรั่งเศสเมื่อปีคศ1901บอกว่าตัวเองไปวงกลมตำแหน่งปราสาทตาเมือนไว้แล้วในแผนที่ฉบับนั้นและตำแหน่งมันอยู่ฝั่งไทยพร้อมย้ำว่าเรื่องนี้รับรองโดยสนธิสัญญาปีคศ1904และปิดท้ายว่าทหารหารจงมั่นใจได้ 100%แอมโมนีเยยืนยันปราสาทตาเมือนทมเป็นของสยามจากแผนที่ในหนังสือ3เล่มที่เขียนช่วงปีคศ1901ถึง1905และกัมพูชาเองยอมรับในงานวิชาการว่าตาเมือนทมอยู่ในดินแดนไทยโดยมีเอกสารขององค์กรแห่งชาติพระวิหารหรือ NAV ที่พิมพ์เผยแพร่ร่วมกับยูเนสโกอาจารย์ยังบอกอีกว่าการที่กัมพูชาขึ้นทะเบียนปราสาทตาเมือนทมนั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญของกัมพูชาเองและที่อ้างมาตราส่วน1 ต่อ 200,000นั้นผิดพลาดเพราะกัมพูชาทำขัดกฎหมายตนเองต้องบอกว่าปราสาทตาเมือนทมเป็นปราสาทหินสมัยขอมอายุราวพันปีครับตั้งอยู่บนสันเทือกเขาพนมดงรักตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์อยู่บนเส้นทางราชมังคาโบราณจากเมืองพระนครมาพิมายปัจจุบันฐานไทยควบคุมตัวปราสาทและล้อมลวดหนามปิดทางขึ้นจากฝั่งเขมรไว้ปมทั้งหมดอยู่ที่แผนที่ครับไทยยึดหลักสันปันน้ำตามสนธิสัญญาปีคศ1904คือใช้ภูมิประเทศจริงน้ำไหลไปทางไหนก็เป็นของฝั่งนั้นและใช้แผนที่ทหารมาตราส่วน1 ต่อ 50,000ส่วนเขมรยึดแผนที่ระหว่างดงรัฐมาตราส่วน1 ต่อ 200,000ที่ฝรั่งเศสทำไว้ซึ่งบางจุดเส้นบนกระดาษไม่ตรงกับสันปันน้ำจริงเมื่อวันที่16 มิถุนายน 2568กัมพูชายื่นเรื่องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือ ICJ ในพื้นที่พิพาท4จุดคือตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดตาควายและช่องบกโดยฮุนมาเนตโพสต์เชื่อมโยงกับวาระครบ63 ปีคำพิพากษาพระวิหารอย่างจงใจกระทรวงการต่างประเทศของไทยเราก็ออกแถลงการวันเดียวกันนั้นยืนยันว่าไทยไม่ได้ยอมรับเขตอำนาจศาลโดยบังคับของ ICJ มาตั้งแต่ปีคศ1960และย้ำว่ามีอีก118ประเทศสมาชิกสหประชาชาติที่ทำแบบเดียวกันไทยยืนกรานใช้กลไกทวิภาคีคือ JBC GBC และ RBC และเมื่อวันที่5 พฤษภาคม 2569กองกำลังสุรนารีก็ได้มีการนำสื่อมวลชนลงพื้นที่ปราสาทตาเมือนทมแล้วสื่อรายงานตรงกันว่าจุดที่ยืนอยู่ห่างจากฐานที่มั่นกัมพูชาแค่ราว20 เมตรเท่านั้นและเห็นการก่อสร้างฐานที่มั่นขุดคูเลตสร้างบังเกอร์อย่างต่อเนื่องด้วยเรื่องมาตราส่วนแผนที่เนี่ยหลักการที่อาจารย์เทพมนตรีชี้คือถ้าประเทศหนึ่งเขียนกฎหมายสูงสุดของตัวเองไว้อย่างหนึ่งแล้วไปอ้างในเวทีโลกอีกอย่างหนึ่งมันคือความไม่สอดคล้องภายในที่ฝ่ายตรงข้ามหยิบมาโจมตีได้ตรรกะตรงนี้มีน้ำหนักมากครับแต่ต้องแยกให้ออกว่ามันแรงแค่ไหนประเด็นแรกตัวเลขต้องแม่นก่อนรัฐธรรมนูญกัมพูชาเขียน1 ต่อ 100,000แต่ในทางปฏิบัติกัมพูชาอ้างแผนที่1 ต่อ 200,000มาตลอดทั้งใน MOU ปี 2543และในคำแถลงของสำนักเลขาธิการกิจการชายแดนกัมพูชาตรงนี้แหละครับคือช่องว่างจริงๆที่มีอยู่ไม่ใช่ตัวเลข1 ต่อ 1,000ประเด็นที่2และอันนี้สำคัญมากในกฎหมายระหว่างประเทศศาลโลกจะดูสนธิสัญญาและพันธกรณีระหว่างประเทศเป็นหลักรัฐธรรมนูญภายในของเขมรมีน้ำหนักน้อยกว่ามากเพราะมีหลักว่ารัฐจะยกกฎหมายภายในมาอ้างเพื่อเรียกพันธกรณีระหว่างประเทศไม่ได้ดังนั้นถ้าหวังว่าจะเอาเรื่องนี้ไปเป็นหมัดน็อกในศาลโลกมีความเป็นไปได้สูงว่าจะไม่สำเร็จแบบเบ็ดเสร็จที่มันมีประโยชน์จริงคือทางแรกใช้ในเวทีเจรจา JBC เพื่อกดดันให้กัมพูชาต้องอธิบายว่าตกลงจะใช้แผนที่ไหนกันแน่อีกทางคือใช้ในสงครามข่าวสารเพราะประชาชนทั่วไปฟังแล้วเข้าใจง่ายว่าเขาขัดกฎหมายตัวเองซึ่งมันสร้างแรงกดดันทางการเมืองได้แม้จะไม่ใช่อาวุธทางกฎหมายที่คมที่สุดก็ตามกลยุทธ์ที่อาจารย์เทพมนตรีใช้คือการเอาคำพูดของเขาเองมามัดเขาเพราะเอเตียนแอมโมนีเย่เป็นนักสำรวจฝรั่งเศสเป็นคนแรกที่สำรวจสร้างปราสาทขอมอย่างเป็นระบบเขียนหนังสือเลอกัมฟูช3 เล่มตีพิมพ์ระหว่างปีคศ1900ถึง1904เคยเป็นผู้แทนฝรั่งเศสประจำกัมพูชาและเป็นคนรวบรวมประติมากรรมขอมที่ต่อมาเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์กีเมที่สำคัญคือกัมพูชาเองอ้างอิงงานของเขาในงานวิชาการศิลปะเขมรมาโดยตลอด
เรื่องที่ยืนยันได้คือหนังสือเล่มที่ 2 ของแอมโมนิเย่ชื่อจังหวัดของสยามและเขาเป็นคนแรกที่บรรยายกลุ่มปราสาทตามเมืองทมโดยจัดไว้ในบริบทของจังหวัดสุรินทร์ระบุว่าเป็นซากที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์และบอกตำแหน่งว่าอยู่ใกล้สันขอบด้านเหนือของที่ราบสูงซึ่งงานของแอมโมนิเย่ก็ยังเป็นงานภูมิศาสตร์และโบราณคดีไม่ใช่การวินิจฉัยเส้นเขตแดนระหว่างประเทศการที่เขาจัดปราสาทไว้ในหมวดจังหวัดสยามมันคือการจัดกลุ่มเชิงภูมิภาคไม่ใช่การตัดสินกรรมสิทธิ์แต่นี่ก็เป็นการเอาพยานปากเอกของเขมรมาตีกลับหลักฐานของเขาเองครับซึ่งอาจารย์ก็ยังย้ำอีกว่าหลักฐานทางการขององค์กรแห่งชาติพระวิหารหรือ NAPV ให้การยอมรับว่าปราสาทตามเงินทมอยู่ในดินแดนไทยจากหนังสือแนะนำปราสาทพระวิหารในฐานะมรดกโลกซึ่งพิมพ์เผยแพร่ร่วมกันกับยูเนสโกมาถึงยุทธวิธีขุดคูมาประชิด20 เมตรของเขมรบ้างครับอาจารย์เทพมนตรีอธิบายว่ากัมพูชาขุดคูเลตยาวประมาณ100 กว่าเมตรถึง200 เมตรทอดจากด้านตะวันออกไปด้านใต้ของปราสาทโดยแนวหลักห่างราว40 เมตรแต่มีจุดที่ทำเป็นแหลมยื่นเข้ามาใกล้ที่สุดแค่20 เมตรและตรงจุดนั้นมีการตั้งปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังขนาด82 มิลลิเมตรเล็งมาทางฝั่งไทยมันเป็นหลักการระยะปลอดภัยของกระสุนวิถีโค้งคือปืนใหญ่และระเบิดจากเครื่องบินมันไม่ได้แม่นระดับเซนติเมตรมันมีรัศมีของการกระจายของสะเก็ดและมีความคลาดเคลื่อนตามธรรมชาติถ้าเป้าหมายอยู่ห่างจากทหารฝ่ายเราแค่ 20-40 เมตรการยิงลงไปเท่ากับยิงใส่พวกเราเองด้วยนี่คือการกอดศัตรูไว้ให้แน่นฝ่ายที่มีอาวุธหนักด้อยกว่าจะจงใจเข้าไปยืนติดฝ่ายที่มีอาวุธหนักเหนือกว่าเพื่อทำให้อาวุธหนักนั้นใช้ไม่ได้ผลคือการรบถูกบีบให้เหลือแค่การใช้อาวุธประจำกายซึ่งเป็นเกมที่ฝ่ายมีกำลังพลมากกว่าได้เปรียบอาจารย์เทพมนตรีคาดการต่อว่าถ้าเกิดการบุกจริงรูปแบบน่าจะเป็นการยิงถล่มด้วยอาวุธหนักก่อนทั้งปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังเครื่องยิงลูกระเบิดจรวดต่อสู้รถถังและปืนกลเพื่อบังคับให้ทหารไทยต้องหลบออกจากตัวปราสาทแล้วส่งกำลังคลานเข้ามาระหว่างที่กระสุนยังยิงข้ามหัวอยู่พอหยุดยิงปุ๊บก็ขึ้นมาถึงตัวปราสาททันทีเขายังคาดว่าด้านหลังน่าจะมีรถถังเตรียมไว้เพราะพื้นที่แถวนั้นเป็นที่ลาดไม่ชันรถถังวิ่งขึ้นได้ส่วนวิธีแก้ที่เขาเสนอคือการทำพื้นที่สังหารด้านหน้าแนวลวดหนามโดยอาจจะมีการวางทุ่นระเบิดให้เต็มพื้นที่ซึ่งเขาเองก็บอกว่าไม่ขอลงรายละเอียดแต่ตรงนี้ต้องเสริมก่อนครับว่าทั้งไทยและกัมพูชาต่างเป็นภาคีอนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดสังหารบุคคลหรืออนุสัญญาออตตาวาการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลใหม่จึงเป็นการละเมิดพันธกรณีที่ทั้งสองประเทศผูกพันอยู่นอกจากนี้ยังมีข่าวว่าฮุนเซนเอานักโทษออกมา700 คนซึ่งมันก็เชื่อมโยงว่าอาจถูกใช้เป็นหน่วยกล้าใต้แต่ก็ยังไม่ได้มีการยืนยันสิ่งที่ยืนยันได้และใกล้เคียงมี3เรื่อง1คือกัมพูชาประกาศบังคับใช้กฎหมายเกณฑ์ทหารตั้งแต่ปี 2569 โดยฮุนมาเน็ตประกาศขยายระยะรับใช้จาก18 เดือนเป็น24 เดือน2คือมีรายงานว่ารัฐบาลกัมพูชาพิจารณาส่งเยาวชนที่ต้องคดีไปทำงานสนับสนุนแนวหน้าแทนการอยู่ในเรือนจำที่แออัดและ3คือในอดีตฮุนเซนเคยสั่งปล่อยนักโทษการเมือง70 กว่าคนเมื่อปีคศ 2019 ด้วยหากมองในเชิงยุทธศาสตร์ทฤษฎีที่ว่าจะส่งคนเข้าไปเปิดทางในพื้นที่ที่มีทุ่นระเบิดก่อนแล้วให้ยานเกราะตามหลังเป็นรูปแบบการรบที่เคยปรากฏจริงในสงครามหลายครั้งในศตวรรษที่ 20ดังนั้นในทางทฤษฎีมันเป็นไปได้ครับแต่ถ้าทำจริงมันคืออาชญากรรมสงครามชัดเจนเลยกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศห้ามการบังคับใช้บุคคลที่อยู่ในความควบคุมของรัฐไปเสี่ยงชีวิตในภารกิจทางทหารและห้ามใช้คนเป็นโล่มนุษย์ซึ่งประเด็นโล่มนุษย์นี้ไทยเคยกล่าวหาเขมรมาแล้วกรณีบ้านหนองจานเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2568และการที่นักวิชาการคนหนึ่งโพสต์ข้อความแล้วแท็กชื่อนายกรัฐมนตรีของอีกประเทศมันมีการคำนวณอยู่หลายชั้นด้วยกันครับอย่างแรกเลยคือมันเป็นการเปลี่ยนสนามรบจากสนามที่กัมพูชาเลือกเองคือศาลโลกและเวทีระหว่างประเทศมาเป็นสนามโซเชียลมีเดียที่ไทยมีความได้เปรียบด้านปริมาณผู้ใช้และการกระจายตัวของเนื้อหานอกจากนั้นมันยังพุ่งเป้าไปที่จุดอ่อนทางการเมืองของฮุนมาเนตโดยตรงเพราะบริบทที่อาจารย์เทพมนตรีชี้คือฮุนเซนเคยชนะคดีพระวิหารในศาลโลกมาแล้วเขาจึงต้องการให้ลูกชายเดินตามรอยความสำเร็จนั้นการยื่นคดี 4 จุดต่อ ICJ ในวันที่เชื่อมโยงกับวาระคำพิพากษาพระวิหารคือการประกาศชัดว่านี่คือการเดินซ้ำรอยเดิมดังนั้นการที่ฝ่ายไทยออกมาเปิดหลักฐานว่าแม้แต่นักสำรวจฝรั่งเศสที่กัมพูชาอ้างอิงเองก็ยังจัดตาเหมือนไว้ฝั่งสยามมันคือการทำลายภาพลักษณ์ชนะแน่นอนที่ผู้นำกัมพูชาสร้างไว้กับประชาชนของตัวเองซึ่งถ้าประชาชนเขมรเริ่มไม่มั่นใจต้นทุนทางการเมืองของฮุนมาเนตก็สูงขึ้นทันที
และการแท็กตัวผู้นำมันทำให้เนื้อหาถูกส่งถึงทีมงานของอีกฝ่ายโดยตรงเป็นการบอกว่าเรารู้ทันคุณแล้วซึ่งในสงครามข่าวสารการทำให้อีกฝ่ายรู้ว่าถูกจับตาก็มีผลต่อการตัดสินใจของเขาเองย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษายนปี 2554 บริเวณปราสาทตาควายและตาเมือนทมเกิดการปะทะตั้งแต่วันที่ 22 เมษายนถึงวันที่ 3 พฤษภาคมรวมราว 12 วันครับตอนนั้นกัมพูชาส่งทหารราบและหน่วยรบพิเศษบุกขึ้นมาหมายยึดปราสาทฝ่ายไทยมีทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัย 2 กองร้อยวางกำลังตามแนวหน้าผาด้านใต้ของปราสาทและมีกองพันจู่โจมจากลพบุรีอยู่ในตัวปราสาทผลคือกัมพูชาผ่านแนวทหารพรานขึ้นมาไม่ได้สู้กันหลายวันฝ่ายไทยก็มีทหารเสียชีวิตส่วนฝ่ายเขมรก็สูญเสียหนักจนขอเจรจาหยุดยิงบทเรียนจากครั้งนั้นชัดเจนมากคือถ้าเข้าตีจากที่ต่ำขึ้นที่สูงในระยะที่ปืนใหญ่ไทยยิงสนับสนุนได้เต็มที่ฝ่ายเข้าตีจะเสียหายหนักโดยแทบไม่ได้อะไรกลับไปดังนั้นสิ่งที่เห็นในวันนี้คือการแก้โจทย์เดิมด้วยวิธีใหม่แทนที่จะบุกจากระยะไกลแล้วต้องวิ่งฝ่ากระสุนขึ้นเนินเขมรก็เลยเปลี่ยนมาขุดคูเลตค่อยๆคืบเข้ามาจนถึงระยะ 20 เมตรตั้งแต่ยังไม่มีการรบผลคือระยะที่ต้องวิ่งฝ่ากระสุนหายไปเกือบหมดและปืนใหญ่ไทยก็ถูกปลดอาวุธไปโดยปริยายส่วนการวางกำลังจำนวนมากในร่องแนวหน้าก็คือการเตรียมให้พร้อมยึดในจังหวะเดียวไม่ให้ต้องรบยืดเยื้อแบบปี 2554 อีกซึ่งสถานการณ์ชายแดนไทยล่าสุดตอนนี้ข้อตกลงหยุดยิงที่ทำกันไว้ยังมีผลอยู่ครับพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็ยืนยันว่าสถานการณ์ชายแดนยังปกติงานหลักของเจ้าหน้าที่ทหารแนวหน้าของไทยเราก็คือการเฝ้าตรวจเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองครับ